ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ที่กระทรวงยุติธรรมนะฮะทางรัฐมนตรีก็คือพันเอกทวีสอดส่องพูดถึงการประชุมร่วมกับไทยอินโดนีเซียคือทางอินโดนีเซียที่เขาจับตัวแป้งนาโนดมาส่งให้กับไทยตอนนี้เขายังไม่กลับเลยฮะยังไม่กลับเลยยังอยู่ที่ไทยอยู่ทำไมฮะรออะไรฮะอยู่ประชุมกันเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางการสกัดกั้นปราบปรามยาเสพติดนะฮะแล้วทางคุณทวีสอดส่องก็บอกว่าทางตำรวจแล้วก็ปปสของอินโดนีเซียยังไม่ได้เดินทางกลับเพราะจะติดตามความคืบหน้ากับปปสของไทยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารขององค์กรค้ายาเสพติดและบุคคลสำคัญที่ทางการต้องการตัวตามหมายจับของแต่ละประเทศนี่นะฮะคือง่ายๆก็คือว่าเขาจับส่งมาให้เราเนี่ยเขาก็หวังว่าเราเนี่ยจะจับส่งให้เขาเหมือนกันของกับตัวการที่หลบหนีมาอยู่ในประเทศไทยนี่นะฮะซึ่งเมื่อวานนี้เขาบอกว่ากรณีการจับกลุ่มชวลิตเป็นดีลที่ทำสัญญาแลกเปลี่ยนกันระหว่างทางการไทยกับอินโดนีเซียเพื่อต้องการจับกลุ่มนายเฟรดดี้ปราตมาเจ้าพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่มีหมายแดงจากตำรวจสากลหรือว่าอินเตอร์โพลและหลบหนีอยู่ในประเทศไทยหรือไม่นี่นะนักข่าวก็ตั้งคำถามใช่ไหมเรามีดีลแลกเปลี่ยนอันนี้อยู่ใช่ไหมซึ่งรัฐมนตรีบอกนะครับว่าเครือข่ายค้ายาเสพติดในอินโดนีเซียเราก็ได้จับกลุ่มและส่งคืนอินโดนีเซียไปหลายคนส่วนใหญ่จะเป็นบุคคลที่ทางการอินโดนีเซียต้องการอย่างมากแล้วเราก็ยินดีให้ความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนข่าวสารยังไงก็ตามแต่ส่วนใหญ่คนร้ายจะหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำนะฮะก็ยังเป็นความร่วมมือของทั้งสองประเทศคือพอตอบแบบนี้ก็ตอบไม่ตรงคำถามนักข่าวถามว่ามันมีดีลนี้ใช่ไหมดีลที่ไทยต้องจับตัวเฟรดดี้เนี่ยส่งให้เขานะฮะก็เลยถามย้ำอีกว่ามีคนใกล้ชิดในเครือข่ายของเฟรดดี้หลบอยู่ในไทยไหมทวีเนี่ยบอกว่าตอนนี้มีการแลกเปลี่ยนข่าวสารกันทั้งสองประเทศจึงไม่รู้ว่าการมีข่าวแบบนี้จะทำให้การจับกุมเป็นไปด้วยความยากลำบากหรือไม่ก็ขอให้รอเจ้าหน้าที่ทำงานก่อนโดยมีสำนักงานปปสนะแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติบูรณาการร่วมกันนะครับนี่นะคือถ้าตอบแบบนี้ก็ไม่ได้ปฏิเสธเพียงแต่ไม่อยากจะให้ข้อมูลนะครับเฟรดดี้ปราตมาถูกออกหมายจับข้อหาลักลอบส่งผลึกเม็ดแอมเฟตามีนประมาณ10 ตันกว่าแล้วก็ยาอีก 11,000 เม็ดเข้าอินโดนีเซียช่วงปี 63 ถึงปี 66 แล้วก็ประเมินกันนะครับว่าเครือข่ายของเฟรดดี้ขนยาเสพติดเข้าไปที่อินโดนีเซียแล้วมากกว่า500 กิโลกรัมในทุกเดือนโดยจะใช้วิธีการซุกซ่อนอยู่ในถุงบรรจุชานี่นะฮะแล้วก็มามีข่าวว่าเครือข่ายของนายคนนี้หลบหนีอยู่ที่ประเทศไทยฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีข่าวว่ามันมีดีลกันระหว่างไทยกับอินโดนีเซียเขาส่งคนนี้มาส่งแป้งมาแล้วก็ขอความร่วมมือไทยเนี่ยส่งเฟรดดี้พยายามจับตัวเฟรดดี้ให้เขาหน่อยนี่นะฮะจับได้ไหมทีนี้แหละจับได้ไหมแหละเขาจับคนของเราได้นะฮะแป้งนาโนดส่งคืนมาให้เราได้นะฮะแล้วเขาก็มีข้อแลกเปลี่ยนก็แล้วเขายังไม่กลับด้วยก็ยังอยู่ด้วยแต่ยังไม่ต้องอยู่ถึงขนาดแบบรอให้เราจับตัวเฟรดดี้ได้แล้วค่อยกลับนะฮะคือไม่แน่ใจว่าอีกนานแค่ไหนนะฮะคือเฟรดดี้เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะใช่ไหมแต่ของเราเนี่ยเข้าไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเราพอจะรู้พอจะมีช่วงเวลาให้นะครับโอ้โหนี่แหละกดดันแล้วฮะกดดันและพิสูจน์ฝีมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจของเราแหละว่าจะทำได้ไหมนะฮะนี่เขาขอบ้างแล้วนะใช่ท่านผู้ชมฮะจับตานะฮะวันนี้วันที่7 มิถุนายนนะครับวันที่กกต.จะมีการคุยกันนะครับตกลงที่มีข่าววันนี้ทุกสื่อเลยนะฮะพาดหัวสอเลื่อนเลือกสวนะครับซึ่งจะมีการเลือกระดับแรกนะครับวันที่9 มิถุนายนนี้วันที่นี้ระดับอำเภอใช่ฮะวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับก็มีข่าวว่าฝ่ายกฎหมายของกกต.ได้นัดประชุมถึงการจัดเตรียมคำชี้แจงต่อศาลรวมทั้งแนวทางการดำเนินการทางกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องต่อการเลือกสว
ซึ่งจะมีการเลือกสวระดับอำเภอพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 9 มิถุนายนนี้แล้วนะครับคาดว่าแนวทางที่ฝ่ายกฎหมายจะเสนอต่อกกตนะครับอาจจะออกเป็น2ทางคือ1เดินหน้าจัดเลือกสวต่อตามไทม์ไลน์เดิม2เลื่อนการเลือกสวออกไปก่อนเพื่อรอให้3รัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสวมาตรา36 40 41 42ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญฉบับแม่มาตรา107หรือไม่ก่อนเพื่อจะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะครับในเวลา 8 โมงเช้าวันนี้ฮะตอนนี้ก็เข้าใจว่าคุยกันอยู่นะครับคุณอิทธิพรบุญประคองประธานกกตมีกำหนดร่วมพิธีบวงสรวงองค์พระพรหมเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งครบรอบ 26 ปีที่บริเวณศาลพระพรหมขณะที่เวลาบ่ายโมงครึ่งคุณแสวงบุญมีเลขาธิการจะแถลงผลงานกกตเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนานะครับที่ลานอเนกประสงค์นะครับก็ต้องติดตามว่ากกตจะมีแนวทางการเลือกสวออกมาในแนวทางใดภายหลังที่3รัฐธรรมนูญรับคำร้องตีความ4มาตรานะครับนี่ก็4มาตรานี้ก็เกี่ยวข้องกับกระบวนการเลือกสวในระดับอำเภอจังหวัดและระดับประเทศนะครับในวันนี้กกตจะมีการประชุมหารือในประเด็นที่3รับวินิจฉัยนะครับทั้ง4มาตรานี้นะครับแล้วก็ทางผู้สื่อข่าวเขารายงานว่ามีแนวโน้มว่าจะประกาศเลื่อนการเลือกสวที่ระดับอำเภอกำหนดไว้ในวันที่ 9 มิถุนายนนี้ออกไปก่อนเพื่อรอความชัดเจนการวินิจฉัยปัญหาข้อกฎหมายจาก3รัฐธรรมนูญนะครับก็มีการวิเคราะห์กันว่าประเด็นนี้มีผู้สมัครสวร้องทั้งต่อกกตผู้ตรวจการแผ่นดินและฟ้องคดีต่อศาลปกครองหากกกตยังคงยืนยันเดินหน้าจัดการเลือกสวตามแผนงานเดิมจะเสี่ยงต่อความเสียหายทั้งกับตัวผู้สมัครและกกตอาจนำไปสู่การร้องให้การเลือกสวเป็นโมฆะได้ถ้า3รัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่ากำหนดวิธีการเลือกผู้สมัครสวจะลงคะแนนเลือกตนเองได้แต่จะลงคะแนนให้บุคคลใดเกิน1คะแนนมิได้ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา107จะทำให้กกตนะหนีไม่พ้นถูกฟ้องให้ชดใช้ค่าเสียหายอย่างแน่นอนฉะนั้นก็ปลอดภัยไว้ก่อนเลื่อนไปก่อนดีกว่าใช่ใช่นี่เลื่อนไปไม่ยุ่งเท่าไหร่นะใช่แต่ถ้าไม่เลื่อนแล้วฝืนไปเนี่ยโอ้โหต้องมานั่งเสียวอ่ะถูกต้องคุณดิเรกฤทธิ์เจนคลองธรรมก็โพสต์นะท่านผู้ชมครับโพสต์เอาไว้ว่าการเลือกสว2567อาจจะไม่สามารถประกาศผลในวันที่2กรกฎาคม67นี้ได้เพราะ1มีปัญหากติกาการเลือกคือปล่อยให้คนที่ไม่ใช่ผู้สมัครจริงเข้ามาเลือกคนอื่นได้ปล่อยให้คนอื่นเข้ามาช่วยแนะนำตัวผู้สมัครได้และสามารถใช้สื่อแนะนำผู้สมัครนะเอาเปรียบผู้สมัครคนอื่นได้ข้อ2ปัญหาการบังคับใช้กกตปล่อยให้คนทำผิดกติกามาสมัครได้และปล่อยให้กลุ่มการเมืองหรือกลุ่มผลประโยชน์ใดสามารถจัดตั้งคน2กลุ่มนี้ทำผิดกฎหมายเลือกสวเนี่ยนะฮะนี่พอจะเห็นภาพเลยนะใช่เห็นไหมปล่อยให้คนที่ไม่ใช่ผู้สมัครตัวจริงเข้ามาเลือกคนอื่นปล่อยให้คนอื่นเข้ามาช่วยแนะนำตัวผู้สมัครได้แล้วเกิดคนอื่นนี้เป็นแบบพวกคนมีอิทธิพลคนมีชื่อเสียงมันก็ได้เปรียบกันใช่ไหมผมยกตัวอย่างที่เป็นข่าวแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเพียงตัวท่านผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ก็มีข่าวนะครับศาลอาญาได้ตัดสินคดีที่นายอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์เป็นโจทยื่นฟ้องนะครับคุณอุบลรัตน์เถาน้อยคุณสถาพรเกื้อสกุล2ผู้ประกาศข่าวของทางท็อปนิวส์นะฮะในความผิดฐานหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาแล้วก็ศาลพิเคราะห์แล้วก็เห็นว่าจำเลยนะครับให้ร้ายโจทย์ทำให้บุคคลทั่วไปเข้าใจว่าโจทย์ถูกอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำแอบบันทึกเสียงไว้เกี่ยวกับการเรียกรับเงินเพื่อให้ผ่านงบประมาณทำให้เชื่อว่าโจทย์เป็นคนเรียกรับเงินจากนายศักดาวิเชียรศิลป์
อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับศาลก็ตัดสินนะครับจำคุก2 ปีรอการจำคุก2 ปีแล้วก็รอการลงโทษไว้2 ปีนะครับปรับคนละ 100,000 บาทนะครับนี่ฮะคดีนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะศาลเห็นว่าตอนที่ทั้งคู่นำเสนอทางรายการนั้นตอนนั้นศาลยังไม่ตัดสินก็ตีซะว่านายอนุรักษ์ตอนนั้นยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับถ้าเรื่องนี้ย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์นะย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์6 มกราคมปีที่แล้วท่านผู้ชมฮะรายการท็อปบ่าย 3นำเสนอข่าวศาลฎีกาอ่านคำพิพากษากรณีปปชร้องนายอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์อดีตสสมุกดาหารพรรคเพื่อไทยฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงจากกรณีที่นายอนุรักษ์เรียกรับเงินจากอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลในวันนั้นศาลฎีกามีคำพิพากษาว่านายอนุรักษ์เรียกเงินหรือขอผลประโยชน์จากอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลจริงแลกกับการผ่านงบประมาณเป็นการไม่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตจึงพิพากษานายอนุรักษ์ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงให้นายอนุรักษ์พ้นจากตำแหน่งสสมุกดาหารนับแต่วันที่15 ธันวาคมปี 64ซึ่งเป็นวันที่ศาลฎีกามีคำสั่งให้ผู้คัดค้านหยุดปฏิบัติหน้าที่และให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของนายอนุรักษ์ตลอดไปและไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆพร้อมเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของนายอนุรักษ์เป็นเวลา10 ปีนับแต่วันที่ศาลฎีกามีคำพิพากษานะครับนี่ครับ20 มกราคมปี 66นายอนุรักษ์ก็ไปที่ศาลฟ้องผู้ประกาศข่าวท็อปนิวส์2 คนนี้นะครับหาว่าสร้างหลักฐานเท็จ25 กุมภาพันธ์คดีอาญาของนายอนุรักษ์นะครับอัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง25 เมษายนปี 66นะครับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาจำคุกนายอนุรักษ์6 ปีไม่รอลงอาญากรณีเรียกรับเงินจำนวน5 ล้านบาทจากอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลแลกกับการผ่านงบประมาณส่วนคำสั่งให้เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งนั้นศาลฎีกามีคำสั่งไปแล้วนะครับหลังศาลมีคำพิพากษานายอนุรักษ์ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสดเพื่อขอปล่อยชั่วคราวในชั้นอุทธรณ์โดยศาลพิจารณาแล้วอนุญาตปล่อยชั่วคราวจำเลยระหว่างอุทธรณ์คดีตีราคาประกัน1 ล้านบาทนะครับ17 เมษายนปีนี้คดีเข้าสู่การพิจารณาของศาลมีการนัดสืบพยานทั้งโจทก์และจำเลยหลังเสร็จสิ้นการสืบพยานปรากฏว่านายเดชากิติวิทยานันท์ทนายเดชานะฮะก็ทนายของนายอนุรักษ์เดินทางมาพูดคุยกับคุณสถาพรว่าคุณอนุรักษ์อยากจะไกล่เกลี่ยไม่อยากมีปัญหากับสื่อแต่ต้องการเอาผิดฟ้องกับเจ้าหน้าที่ปปชเพียงเท่านั้นขอให้ท็อปนิวส์เปิดพื้นที่ให้ได้ชี้แจงเจ้าตัวจะขอมาสัมภาษณ์ในช่องท็อปนิวส์แล้วจะถอนฟ้องต่อมานายอนุรักษ์ก็มาสัมภาษณ์ที่ช่องท็อปนิวส์ออกอากาศไปเมื่อวันที่1 มิถุนายนปี 67หลังจากที่รายการออกอากาศไปแล้วนะฮะทางคุณสถาพรก็ยังได้พูดคุยเรื่องคดีกันกับนายอนุรักษ์ซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่าจะถอนฟ้องนะครับ6 มิถุนายนศาลอาญากรุงเทพใต้ก็นัดฟังคำตัดสินแล้วก็ปรากฏว่านายอนุรักษ์ไม่ได้ถอนฟ้องศาลก็สั่งจำคุก2 ปีแต่รอลงอาญา2 ปีอุบลรัตน์กับสถาพรเห็นไหมฮะท่านผู้ชมฮะนี่คือไทม์ไลน์ว่าสถาพรขอมาออกรายการเราก็จัดให้ออกรายการชี้แจงอนุรักษ์ขอมาใช่แต่อนุรักษ์ไม่ถอนฟ้องไม่ถอนฟ้องไม่ถอนฟ้องไม่ทำตามคำพูดใช่ไหมฮะและท่านผู้ชมฮะไม่ใช่แค่นายอนุรักษ์นะครับไม่ใช่แค่นายอนุรักษ์ที่มีคดีเรียกรับผลประโยชน์ติดตัวนะครับนางสุวรรณีตั้งปณิธานนท์นายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหารซึ่งเป็นภรรยาของนายอนุรักษ์และนางสาวพลอยพจน์ตั้งปณิธานนท์ลูกสาวนะครับก็มีคดีติดตัวหลังจากถูกปปชรื้อคดีตั้งลูกสาวเป็นเลขาโดยมิชอบนะครับ10 เมษายนปีนี้ปปชมีมติเป็นเอกฉันท์ชี้มูลความผิดนางสุวรรณีกระทำความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบกรณีแต่งตั้งนางสาวพลอยพจน์บุตรสาวให้ดำรงตำแหน่งเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหารเนื่องจากนางสาวพลอยพจน์ไม่เคยมาปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับแต่งตั้งเพราะขณะนั้นเธอเป็นนิสิตชั้นปีที่3คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับจุฬา
และลงทะเบียนเรียนในภาคการศึกษาปลายช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคมปี 57 จำนวน 6 วิชา ซึ่งจะต้องเข้าเรียนตลอด และไม่สามารถขาดเรียนเพื่อปฏิบัติงานในช่วงเดือนมกราคม 57 ถึงเดือนเมษายน 57 ได้อย่างแน่แท้ แต่ยังคงได้รับค่าตอบแทนในตำแหน่งเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหารเป็นรายเดือนเต็มเดือนตั้งแต่มกราคม 57 ถึงเมษายน 57 ในอัตราเดือนละ 15,750 บาทระยะเวลา 4 เดือนรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 63,000 บาทเป็นเหตุให้เทศบาลเมืองมุกดาหารเสียหายซึ่งเป็นความผิดฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติละเว้นการปฏิบัติโดยทุจริตหลังปปชมีมติชี้มูลนางสุวรรณียื่นฟ้องกรรมการปปชกับพวกรวม8คนเป็นจำเลยต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 4ในฐานความผิดตามมาตรา 157 นะครับแล้วก็ต่อมาอัยการสั่งไม่ฟ้องคดีนี้ไปแล้วแต่จำเลยกับพวกกลับร่วมกันกลั่นแกล้งโจทย์อย่างไม่เป็นธรรมและขัดต่อกฎหมายโดยนำคดีถึงที่สุดไปแล้วมาฟ้องใหม่ทำให้โจทย์ได้รับความเสียหายเรื่องนี้ปปชชี้แจงว่าเนื่องจากเรื่องนี้ปรากฏว่ามีมูลค่าความเสียหายไม่มากและไม่ใช่ความผิดร้ายแรงปปชจึงมีมติส่งเรื่องกล่าวหาให้พนักงานสอบสวนรับเรื่องไปดำเนินการแทนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและส่งเรื่องให้ผู้บังคับบัญชาหรือผู้มีอำนาจแต่งตั้งถอดถอนดำเนินการทางวินัยตามหน้าที่และอำนาจแต่ต่อมาจังหวัดมุกดาหารมีคำสั่งยุติเรื่องและพนักงานอัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องซึ่งปปชไม่เห็นด้วยจึงเรียกสำนวนการสอบสวนจากจังหวัดมุกดาหารและสถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหารมาเพื่อดำเนินการไต่สวนเองก็มีมติชี้มูลซึ่งเป็นการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ไม่ได้กลั่นแกล้งคดีนี้ท่านผู้ชมฮะศาลอาญาคดีทุจริตนัดไต่สวนมูลฟ้อง 26 สิงหาคมปีนี้นะฮะนี่ฮะนอกจากนายอนุรักษ์แล้วเมียกับลูกก็มีคดีติดตัวด้วยยังมีคดีติดตัวด้วยใช่นะฮะ นายอนุรักษ์เนี่ยนะท่านผู้ชมครับสรุปแล้วเนี่ยศาลฎีกามีคำพิพากษาว่าอนุรักษ์ผิดเพราะฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดไปอันนี้ศาลฎีกาส่วนศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็พิพากษาว่าอนุรักษ์มีความผิดจำคุก6 ปีเอาล่ะเขาจะอุทธรณ์สู้คดีก็ว่ากันไปแต่เราก็จะชี้ให้เห็นว่าศาลพิพากษาแล้วนะว่ามีความผิดนะใช่แม้ว่ายังไม่ถึงที่สุดยังมีศาลชั้นอื่นที่ต่อสู้ใช่นะฮะนี่นะครับติดตามข่าวนี้ครับท็อปนิวส์เราจะเกาะติดข่าวนี้นะฮะของคุณอนุรักษ์และครอบครัวของคุณอนุรักษ์อย่างใกล้ชิด